ดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโซแซดไบเกอร์นะวันนี้ผมจะเอาเจ้าซอนเตส 368K ขับเข้าไปในเมืองเลยรถติดกันนะครับว่ามันจะมุดได้ไหมมันจะมุดดีแค่ไหนนะเพราะว่ารถคันใหญ่แบบเนี้ยมันน่าจะมุดไม่ได้หรอกมั้งอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาพิสูจน์กันไปลุยกันเลย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการที่เอาเจ้า Zontes 368K ไปขับในเมืองนะฮะก็สังเกตว่าถ้าถนนโล่งเนี่ยมันบิดมันมากเลยนะครับส่วนถ้ารถที่ติดไม่มีช่องอะไรเงี้ยต้องถอยต้องหักคอแล้วไปอีกเลนหนึ่งอย่างเงี้ยเหมือนเวฟมันจะสะดวกกว่านะครับไอ้คันนี้ก็คือมุดตามเวฟแบบนั้นไม่ได้นะฮะที่จะซิกแซกผ่านท้ายรถยนต์ไปอีกเลนหนึ่งนะครับแบบนี้มันรู้สึกว่าจะรถมันใหญ่รถมันเกะกะทำไม่ได้แต่ถ้าแทรกระหว่างเลนนะฮะแทรกเลนที่เราเลนตรงๆที่เราจะแทรกรถยนต์อันนี้ทำได้เลยนะครับถ้าถอดกระจกและถอดการ์ดแฮนด์แบบผมคือทำได้สบายเลยนะครับแต่นะฮะการเทสคลิปนี้กลับมาโดยการที่กุญแจรถหายนะครับเปิดเบาะไม่ได้ก็ไปบ่นดูก็ไม่เจอนะครับนะขับเพลินไปหน่อยก็สรุปว่าขับดีครับทั้งรถติดถนนโล่งนอกเมืองก็คือ368Kนี่ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะส่วนใครที่ลังเลเหมือนผมนะว่าจะมุดในเมืองได้ไหมตอบเลยว่าได้นะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผมเพื่อมีอะไรสอบถามก็เม้นต์กันมาได้นะฮะรถผมเดิมๆนะแล้วเจอกันใหม่นะครับ EP หน้าบ๊ายบาย